สวัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูพลากุ้งนะคะพลากุ้งแต่เรามีหมูสับแล้วก็จะใส่หมูสับไปด้วยก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการลวกหมูสับกับลวกกุ้งก่อนโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยเนาะตั้งกระทะไว้ก่อนลวกก็จะใส่น้ำเราจะลวกหมูก่อนรวนหมูไปก่อนใส่น้ำสักนิดนึงจะใส่เกลือไปนิดนึงให้หมูเขามีรสชาติหน่อยใส่เกลือนะคะสักนิดเดียวปลายช้อนอันนี้การลวกกุ้งนะก็จะใส่เกลือเหมือนกันให้กุ้งเขามีรสชาติก็ใส่ประมาณปลายช้อนเหมือนกันน้ำสุกแล้วน้ำสุกแล้วน้ำเดือดแล้วก็จะลวกกุ้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงก็จะมีพริกเผานะคะก็แล้วแต่คุณชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยอันนี้เราจะใส่สักครึ่งช้อนครึ่งแล้วก็จะเป็นผงชูรสเราก็จะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลเราก็จะใส่นิดเดียวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะเป็นน้ำปลาเราจะใส่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะมะนาวลูกหนึ่งนะคะหมูสับลงไปจากนั้นเราก็จะมาหั่นอันนี้แล้วแต่ชอบมากชอบน้อยนะว่าเขาเป็นสมุนไพรเทียมมันก็จะเป็นที่
ต้นหอมพริกนี่แล้วแต่ชอบเลยชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็ใบสะระแหน่โอเคเสร็จแล้วสวัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูพลากุ้งนะคะพลากุ้งใส่หมูสับ This menu we call spicy salad prawn with pork and with lemongrass Yummy, lovely milk, not too spicy. อร่อยค่ะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ